นี่แหละครับถึงว่าบ่วงมันหายมันเหี่ยครับผมแมวครับเนี่ยแมวเอามากินโอ้ตัวบกใหญ่หนึ่งครับผมเสียดายเลยเนาะบ่วงหายบ่วงเหี่ยครับแมวปลาหลายครับผม